นางไม้กับชายหาปลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหาปลาผู้หนึ่งชื่อคำน้อยอาศัยอยู่ริมฝั่งน้ำในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทุกเช้าเขาจะพายเรือเก่าๆที่ผุพังออกไปหาปลาแต่ยิ่งวันเรือยิ่งรั่วแหก็ขาดเขาจึงคิดในใจว่าถ้ามีเรือใหม่สักลำข้าคงหาปลาได้มากกว่านี้วันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าดงพะเนียงถือขวานไม้ในมือตั้งใจจะตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อนำมาสร้างเรือใหม่ให้ตนเองเขาเลือกต้นไม้อยู่สักพักก็เห็นต้นไม้สูงใหญ่เลยลงมือตัดมันทันทีเสียงขวานกระทบลำต้นฉับฉับดังก้องไปทั่วป่าเสียงนั้นเหมือนปลุกบางสิ่งบางอย่างให้ตื่นขึ้นในป่าลึกทันใดนั้นลมเย็นพัดวูบใบไม้สั่นสะท้านเสียงหญิงสาวแว่วขึ้นจากใต้ต้นไม้อย่าทำลายข้าเลยเจ้ามนุษย์ต้นไม้นี้มีชีวิตทุกต้นมีวิญญาณคำน้อยชะงักเขาเห็นหญิงสาวร่างโปร่งใสผิวขาวอมเขียวดวงตาเปล่งแสงอ่อนเธอสวมผ้าสิ้นลายดอกไม้ป่าเส้นผมยาวดำดังราตรีเธอคือนางไม้แห่งดงพะเนียงเรือที่เจ้าต้องการข้าจะมอบให้แต่เจ้าทำลายป่าของข้าไม่ได้คำน้อยพยักหน้าด้วยความกลัวปนโลภจากนั้นนางไม้ก็โบกมือเบาๆลำต้นไม้ใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นเรือใหม่สวยงามเงาวับดั่งเรือทองชายหาปลานั่งลงในเรือยังตื่นตะลึงและพายกลับไปด้วยหัวใจพองโตโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ได้มานั้นไม่ใช่เพียงของขวัญแต่คือคำทดสอบจากป่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคำน้อยก็หาปลาได้มากกว่าที่เคยเพียงออกเรือไปไม่นานแหที่เหวี่ยงลงก็มักเต็มไปด้วยปลานานาชนิดปลาช่อนปลาบึกปลานิลล้วนว่ายเข้ามาเหมือนยินยอมให้จับทุกคนในหมู่บ้านต่างอัศจรรย์เขาเริ่มขายปลาได้มากขึ้นมีเงินสร้างเรือนใหม่ซื้อควายเพิ่มชื่อเสียงของคำน้อยผู้มั่งคั่งจากแม่น้ำแพร่ไปทั่วหมู่บ้านริมน้ำหลายปีผ่านไปความโลภในใจมนุษย์ไม่มีวันเต็มเมื่อเรือของคำน้อยเริ่มมีรอยรั่วและกับดักปลาที่ทำเองเริ่มผุพังคำน้อยจึงกลับเข้ายังป่าอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้ถือขวานแต่ถือความเคยชินกับการได้มาอย่างง่ายๆเมื่อเดินถึงใต้ต้นไม้ใหญ่เขาก็เรียกเสียงดังว่านางไม้เอ๋ยข้าต้องการกับดักปลาใหม่เบ็ดที่คมกว่าเดิมช่วยข้าเถิดเสียงนางไม้ดังออกมาจากโพรงไม้เจ้ามนุษย์เจ้ารับเรือไปแล้วยังไม่พออีกหรือคำน้อยยกมือขึ้นไหว้พลางตอบว่าข้าเพียงอยากเลี้ยงครอบครัวให้สุขสบายข้าขอแค่เล็กน้อยเท่านั้นนางไม้ถอนหายใจเบาๆแล้วโบกมือกิ่งไม้บางกิ่งแปรเปลี่ยนเป็นกับดักปลางามมีลวดลายราวของช่างเทพนี่จะเป็นของสุดท้ายที่ข้ามอบให้หากเจ้ารักป่าจริงจงรู้จักพอคำน้อยรับของมาด้วยความดีใจแล้วเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับแต่ในใจลึกๆของเขามีเสียงหนึ่งกระซิบเบาๆของสุดท้ายหรือข้ายังอยากได้อีกหลายเดือนผ่านไปชื่อของคำน้อยกลายเป็นที่รู้จักไกลไปถึงหมู่บ้านข้างเคียงเขามีเรือใหญ่มีคนงานหลายสิบคนทุกวันจะมีปลากองสูงจนล้นกระจาดแต่ในยามกลางคืนเสียงลมพัดผ่านต้นไม้กลับแผ่วเศร้าและในฝันของคำน้อยเขามักจะเห็นภาพนางไม้ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์พร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลเจ้าลืมคำสาบานแล้วหรือคำน้อยป่าที่เจ้าลืมกำลังเจ็บปวดแต่เขาเพียงหัวเราะเมื่อฝันตื่นป่าจะเจ็บได้อย่างไรของเหล่านี้ข้าได้มาด้วยความพยายามของข้าเองวันเวลาผ่านไปกับดักปลาเริ่มชำรุดเรือที่เคยเงางามเริ่มผุพังเพราะแดดและน้ำคนงานแนะนำให้เขาซื้อไม้ใหม่จากช่างเมืองแต่คำน้อยสายหน้าไม่นะข้าจะกลับไปขอจากนางไม้อีกข้ารู้ว่านางยังอยู่ในป่านั้น
วันต่อมาเขาเดินเข้าป่าอีกครั้งในยามค่ำลมเย็นและเงียบผิดปกติเสียงนกเงียบงันเหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเขากับเสียงขวานที่แบกมาแล้วก็เรียกขึ้นว่านางไม้เอ๋ยได้โปรดมอบเรือใหม่ให้ข้าอีกครั้งเถิดของเก่าผุพังหมดแล้วแต่คราวนี้ไม่มีเสียงตอบรับจากในโพรงไม้มีเพียงเสียงใบไม้ไหวและกลิ่นดินเปียกที่เย็นชาเขาร้องเรียกซ้ำๆจนเสียงสะท้อนในหุบป่านางไม้ข้าเป็นผู้ที่เคยสัญญากับเจ้าจำข้าไม่ได้หรือแต่ป่ายังคงเงียบจนเขารู้สึกหนาวไปถึงกระดูกคืนหนึ่งหลังจากคำน้อยกลับจากป่าด้วยความผิดหวังเขานั่งอยู่หน้ากองไฟในบ้านมองเรือผุพังของตนด้วยความขุ่นใจเสียงภรรยาพูดด้วยความห่วงใยว่าอย่าไปยุ่งกับป่าอีกเลยพี่เขามอบให้เรามากแล้วเราควรพอแต่เขากลับตวาดเสียงดังเจ้าจะเข้าใจอะไรข้าสร้างความร่ำรวยนี้มาได้ก็เพราะนางไม้หากนางไม่ช่วยข้าก็จะกลับไปเป็นคนจนอีกครั้งวันรุ่งขึ้นเขาจึงกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อขอแต่เพื่อบังคับเขายกขวานขึ้นแล้วเริ่มฟันต้นไม้ใหญ่ตรงกลางป่าเสียงฉับดังก้องสะท้อนทั่วดงพะเนียงกลิ่นยางไม้และเสียงใบไม้ไหวราวกับร้องไห้ทันใดนั้นลมแรงพัดขึ้นจนฝุ่นปลิวเสียงของนางไม้ดังออกมาจากทุกทิศทางคำน้อยเจ้ากำลังทำสิ่งที่ข้าห้ามไว้เจ้าได้ทุกอย่างแล้วยังไม่พออีกหรือคำน้อยยกขวานขึ้นสูงตะโกนกลับไปข้าไม่ต้องการคำเตือนอีกแล้วถ้าเจ้าไม่มอบเรือข้าจะโค่นป่าทั้งผืนนี้ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงกลางป่าเสียงดังก้องสถานขวานในมือของเขาหลุดจากมือตกลงข้างเท้าและร่างของเขาถูกผลักล้มลงด้วยแรงลมที่มองไม่เห็นเขามองเห็นเพียงเงาของนางไม้ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจก่อนร่างของนางจะเลือนหายไปกับสายหมอกแต่แทนที่คำน้อยจะสำนึกเขากลับกัดฟันแน่นพึมพำเบาๆถ้าเจ้าไม่ให้ข้าจะเอาเองหลังจากวันที่นางไม้หายไปจากสายตาคำน้อยไม่เคยกลับไปที่ป่าอีกเป็นเวลาหลายเดือนแต่ในใจเขายังเดือดดาลรู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งข้าเป็นผู้ทำให้ป่านั้นรุ่งเรืองด้วยมือข้าเองถ้าไม่มีข้าป่าจะมีค่าอะไรเล่าเมื่อเรือและกับดักปลาเริ่มพังลงตามกาลเวลารายได้ก็ลดลงคนงานเริ่มหนีภรรยาเริ่มป่วยเสียงนินทาจากหมู่บ้านก้องอยู่ในหัวและความโลภที่เคยอุ่นกลับกลายเป็นไฟร้อนในอกวันหนึ่งเขารวบรวมชายชะกันกว่า10 คนถือขวานและคบเพลิงมุ่งหน้าเข้าป่าดงพะเนียงวันนี้เราจะเอาเรือไม้กลับมาเองหากนางไม้ไม่ให้ข้าจะเผาป่านี้จนสิ้นเมื่อคบเพลิงถูกจุดลมในป่าก็พัดแรงอย่างผิดธรรมชาติเปลวไฟลุกโชนราวกับมีชีวิตเสียงแตกของไม้เสียงสัตว์ป่าร้องดังระงมและเสียงหญิงสาวกรีดร้องจากในเปลวไฟดังสะท้อนไปทั่วเจ้าคำน้อยเจ้าทำลายข้าแล้วทุกต้นไม้รอบตัวเขาเหมือนแปรเปลี่ยนเป็นเงามืดรากไม้ยื่นออกมาจากพื้นเหมือนมือของวิญญาณที่ร้องไห้คำน้อยพยายามวิ่งหนีแต่เปลวไฟล้อมรอบชายชะกันหลายคนหนีไม่ทันถูกควันคลุ้งปกคลุมและภายในคืนนั้นป่าดงพะเนียงก็กลายเป็นทะเลเพลิงหลังไฟป่ามอดดับไปแล้วผืนดินทั้งดงพะเนียงกลายเป็นสีเทาดำมีเพียงควันลอยคลุ้งอยู่บางเบาคำน้อยนั่งอยู่กลางเท่าฐานตาเหม่อลอยเหลือเพียงซากไม้ดำไหม้ไม่มีนกไม่มีเสียงแมลงมีเพียงคำน้อยที่นั่งนิ่งอยู่กลางเท่าฐานในมือยังถือขวานที่ไหม้ครึ่งหนึ่งและในตาของเขาสะท้อนเปลวไฟแห่งความพินาศและแน่นอนไม่มีเสียงของนางไม้อีกต่อไปเขาเดินฝ่าหมอกควันกลับบ้านแต่ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากในหมอกเจ้าคำน้อยเจ้าเผาข้าเจ้าทำลายข้าเสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจนดังเสียงของนางไม้
เขาหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นใครมีเพียงเงาของต้นไม้ไหม้ที่เอ็นลู่เหมือนร่างคนกำลังค้อมศีรษะกลางคืนนั้นเขาฝันอีกครั้งในฝันเขาเห็นนางไม้ยืนอยู่ในผืนป่าเดิมแต่ผิวของนางแตกเป็นรอยดำเหมือนไม้ที่ถูกเผาน้ำตาของนางร่องลงกลายเป็นเท่าฐานเจ้าขอสิ่งใดจากข้าให้เจ้าทุกอย่างแต่เมื่อเจ้าทำลายข้าเจ้าก็ทำลายพรทั้งหมดจากนี้ไปทุกสิ่งที่ข้าให้จะกลายเป็นฝุ่นในมือเจ้าคำน้อยสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมทั้งตัวเขารีบออกไปดูเรือและกับดักปลาที่เหลืออยู่แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นเรือที่เคยสวยงามแปรเปลี่ยนเป็นไม้ผุที่แตกร้าวกับดักปลากลายเป็นเศษไม้แห้งเบ็ดที่เคยจับปลาได้มากมายกลับเป็นเศษไม้หักจนขาดในมือแม่น้ำที่เคยเต็มไปด้วยปลาตอนนี้กลับว่างเปล่าผิวน้ำเงียบสนิทเหมือนตายทั้งลำเขาทรุดลงข้างฝั่งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเสียงลมแผ่วผ่านเหมือนเสียงนางไม้กระซิบเบาๆว่าเจ้าสูญเสียทุกอย่างเพราะไม่รู้จักพอหลังจากวันนั้นคำน้อยสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมาเรือที่เคยใช้ก็ผุพังแตกเป็นเสี่ยงเบ็ดและกับดักปลาก็หักหมดสิ้นเขาคิดเพียงว่ายังมีป่าอยู่เขาจะไปขอนางไม้อีกครั้งแต่เมื่อเขาเดินกลับเข้าป่าสิ่งที่เคยเป็นพงไพรเขียวชอุ่มกลับเงียบงันต้นไม้ใหญ่ที่เคยนั่งพักกลับกลายเป็นตอไม้ดำไหม้ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมพัดผ่านใบไม้และแน่นอนไม่มีเสียงของนางไม้ข้ามาแล้วขอเพียงเรืออีกลำข้าจะไม่โลภอีกต่อไปท่านได้ยินข้าไหมไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงกิ่งไม้แห้งหักดังกรอบแกรบใต้เท้าเมื่อเขาหันมองอีกครั้งเขารู้ว่าป่าตายแล้วนางไม้ได้จากไปแล้วตลอดกาลคำน้อยจึงกลับมาที่หมู่บ้านอย่างสิ้นหวังแม่น้ำที่เคยมีปลามากมายกลับนิ่งเงียบเขาพายเรือที่เหลืออยู่ครึ่งลำออกไปกลางน้ำโยนเบ็ดลงไปหลายชั่วโมงแต่ไม่มีแม้แต่ปลาตัวเดียวมาสะกิดสายวันแล้ววันเล่าเขาพยายามอีกนับครั้งไม่ถ้วนแต่ยิ่งพยายามเขาก็ยิ่งพบแต่ความว่างเปล่าจนในที่สุดเขาต้องขายบ้านขายของที่เหลืออยู่เพื่อแลกข้าวประทังชีวิตจากชายผู้เคยร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านเขากลับกลายเป็นคนยากจนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มไม่มีแม้แต่ความหวังในยามค่ำคืนเขามักนั่งอยู่ริมแม่น้ำมองเงาน้ำที่สะท้อนใบหน้าที่หม่นหมองและตาอันเหนื่อยล้าแล้วพึมพำเบาๆว่าข้าไม่อยากได้เรืออีกแล้วข้าอยากได้เสียงของป่าคืนมาเท่านั้นแต่แม่น้ำก็ยังเงียบงันเช่นเดิมหลายปีผ่านไปหลังจากคำน้อยสูญเสียทุกสิ่งหมู่บ้านริมลำน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นที่รกร้างต้นไม้ริมตลิ่งค่อยๆหายไปดินแห้งแตกระแหงน้ำลดลงทุกปีปลาที่เคยว่ายเต็มแม่น้ำก็เหลือเพียงไม่กี่ตัวผู้คนเริ่มพูดกันว่าธรรมชาติได้โกรธและนางไม้ผู้เคยอวยพรให้หมู่บ้านแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์นั้นได้ลาลับไปพร้อมกับความโลภของมนุษย์คนหนึ่งคำน้อยในบั้นปลายชีวิตกลายเป็นชายแก่ที่ไม่มีบ้านอยู่แน่นอนเขามักเดินไปตามชายป่าเก่าในยามเย็นถือไม้เท้าเก่าที่เคยเป็นคันเบ็ดทุกครั้งที่เห็นต้นไม้ใหม่ที่งอกขึ้นมาเขามักหยุดยืนพูดเสียงเบาเหมือนจะพูดกับใครบางคนที่ไม่มีอยู่จริงข้ารู้แล้วของจากป่าไม่ใช่ของข้าสิ่งที่เจ้ามอบให้ข้าทำลายไปด้วยความโง่เขลาชาวบ้านบางคนที่ผ่านไปในป่านั้นบางครั้งจะเห็นชายชราแต่งกายมอซอยืนพนมมืออยู่หน้าตอไม้เก่าแล้วหายลับเข้าไปในหมอก
วันหนึ่งเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยมีเพียงไม้เท้าเก่าวางพิงอยู่ข้างลำธารและดอกไม้ป่าที่บานอยู่รอบๆเหมือนมีใครมาปลูกให้หลังจากนั้นที่หมู่บ้านจึงเริ่มปลูกต้นไม้แทนที่ป่าที่ถูกเผาเริ่มเลิกล่าปลาในฤดูวางไข่และตั้งศาลเล็กไว้ที่ชายป่าเรียกว่าศาลนางไม้คนเฒ่าคนแก่จะสอนลูกหลานว่าอย่าทำร้ายป่าเพราะป่าให้อาหารเราอย่าทำร้ายน้ำเพราะน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเราและอย่าโลภเพราะแม้ได้ทุกอย่างก็อาจเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปในยามค่ำคืนที่หมู่บ้านเงียบสงัดบางคนยังคงได้ยินเสียงลมพัดแผ่วๆผ่านยอดไม้คล้ายเสียงของนางไม้และชายหาปลาที่พูดคุยกันเบาๆใต้แสงจันทร์เสียงเตือนแห่งป่าที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลย